เป็นภาพทริปติกหรือว่าเป็นภาพ3ภาพต่อกันมันจะประกอบไปด้วยองค์ประกอบ3อย่างหลักๆอย่างแรกที่คนเห็นก่อนเลยก็คือตัวงานจิตรกรรมฝาผนังซึ่งเป็นการจำลองมาจากวัดบวรนิเวศซึ่งเป็นฝีมือของโคลินคงเหมือนกันงานของโคลินคงเนี่ยมันก็ถูกผลิตในช่วงแบบศตวรรษที่19เนาะซึ่งเป็นช่วงแบบเปลี่ยนผ่านสยามเนี่ยถูกทำให้เป็นสมัยใหม่ซึ่งสิ่งที่ผมเห็นมันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนผ่านในเชิงทางการเมืองแต่ว่ามันกระทบไปในทุกๆด้านเพราะว่าสิ่งที่มันกระทบอย่างแรกหลักๆเลยมันคือสำนึกของชนชั้นนำซึ่งชนชั้นนำเนี่ยเป็นผู้ที่ผลิตภาพแล้วก็ตัวบทนำออกสู่สังคมแล้วก็ส่วนที่2เนี่ยก็คือตัวบทที่อยู่ข้างล่างเนาะเหมือนเป็นซับไตเติลขึ้นข้างล่างเนี่ยเป็นข้อความที่อยู่ในหนังเรื่อง Alphaville ของโคดานะครับแต่ว่าตัวบทต้นฉบับเนี่ยมันมาจากวรรณกรรมนะครับของนักเขียนอาร์เจนตินาที่ชื่อโอเปลุยโบเคสโอเคมันคือช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกับช่วงเวลาที่เราอาศัยอยู่มันคือช่วงเวลาที่เราคาดหวังวาดฝันถึงอนาคตในขณะเดียวกันแล้วก็วิตกกังวลถึงความไม่แน่นอนของอนาคตองค์กรที่3เนาะก็คือส่วนบนมันจะเหมือนว่ามันจะเป็นท้องฟ้าเนาะมีเทวดาของมันแต่ว่าพอคนมองขึ้นไปอีกกลายเป็นว่าเหนือท้องฟ้านั่นมันเป็นผิวน้ำเสมือนว่าท้องฟ้าแล้วตัวบทต่างๆมันจมอยู่ใต้น้ำซึ่งไอ้ผิวน้ำมันก็คือมันมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาที่ผมเลือกเอาตัวแม่น้ำเจ้าพระยาขึ้นมาอยู่กับบนสุดของภาพอย่างเงี้ยมันคือประจักษ์พยานต่ออดีตไอ้แม่น้ำสายเนี้ยมันไหลผ่านวิถีชีวิตไหลผ่านประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือมันเป็นการที่สร้างไอ้สภาวะแบบเหนือจริงขึ้นในภาพ